ในโลกของนาฬิกามีนาฬิกาเยอะแยะหลายแบรนด์มากมายนะครับนาฬิกาที่น่าสนใจเยอะมากที่ไม่ได้เป็นนาฬิกากระแสหลักนะครับหรือที่เรียกว่าไมโครแบรนด์วันนี้จะพาไปดูไมโครแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับเป็นแบรนด์ที่มาจากฝรั่งเศสมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวไปชมกันครับผมที่จัดรายการทำแมชชีนมาพบกับเพื่อนๆแล้วนะครับพูดถึงนาฬิกาเนาะส่วนใหญ่เราก็คิดถึงสวิสเยอรมันญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีนาฬิกาที่ผลิตจากจีนเยอะมากโดยเฉพาะพวกสมาร์ทวอทช์นะครับแต่เพื่อนๆอาจจะยังไม่ค่อยได้เจอนาฬิกาที่มาจากประเทศที่ไม่ได้โดดเด่นเรื่องนาฬิกานักแต่โดดเด่นในเรื่องของแฟชั่นหรือเรื่องความอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยความสุขหรือว่าศิลปะอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือประเทศฝรั่งเศสนะครับวันนี้ผมเลยเอานาฬิกาแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับมาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับชื่อว่ามานีมชื่อแปลกนิดนึงนะไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะชื่อว่ามานีมนะครับแล้วก็เป็นชื่อรุ่นว่าลาฟิเดลนะครับใครถนัดฝรั่งเศสช่วยแก้คำผิดให้ผมด้วยเนาะตัวลาฟิเดลเรือนนี้มีอะไรที่น่าสนใจและทำไมถึงเอามารีวิววันนี้เดี๋ยวเราไปดูดีเทลกันนะครับก่อนจะลงลึกถึงตัวนาฬิกาเนี่ยก็พูดถึงเรื่องแบรนด์นิดนึงก่อนแล้วกันนะคำว่าไมโครแบรนด์นั่นแปลว่าเป็นบริษัทที่ทำนาฬิกาจำนวนน้อยๆแบตช์นึงอาจจะหลักร้อยหรืออาจจะหลักพันเรือนอะไรเงี้ยในแต่ละรุ่นนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นแบรนด์แมสเพราะฉะนั้นเขาก็จะออกแบบเองว่างั้นเถอะออกแบบเองทำเองเอนจิเนียร์คิดอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่เหมือนกับนาฬิกาที่อยู่ในกระแสหลักเท่าไหร่นักนะครับบางเรือนอาจจะเป็นแนวที่เรียกว่าฟิวเจอริสติกไปเลยบางเรือนก็อาจจะเป็นวินเทจไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบรนด์ของมานีมเนี่ยก็เกิดจากคุณเอ็ดนะที่ผมรู้จักนะครับเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับแล้วก็เป็นคนที่ดีไซน์นาฬิกาขึ้นมาเองเขามีอินสปิเรชันมาจากการที่เขาอยากจะทำนาฬิกาขึ้นมาเขาคุยกับเพื่อนแล้วเขามีความรู้สึกว่าทำไมมันไม่มีนาฬิกาที่ดีเท่ใส่ได้ทุกวันในราคาที่เหมาะสมในตลาดเท่าไหร่นักแล้วเขาก็เลยมีความคิดว่างั้นเขาทำมันขึ้นมาเองเลยดีไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ดีนะคือเราคงมีความคิดอย่างนี้อยู่แล้วนะทำไมมันไม่มีนาฬิกาแบบนี้ในตลาดขายบ้างไม่มีนาฬิกาแบบนี้ในราคาขนาดนี้ขายบ้างเขาคิดเหมือนกันแต่เขาทำเลยครับเขาก็เลยสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมานะแบรนด์นี้ก็คือยังค่อนข้างเรียกว่ายังหนุ่มแน่นมากก็คือเพิ่งจะเปิดตัวในปี 2020 เท่านั้นเองก็ถึงเวลานี้เพิ่งจะ3 ปีนะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เขาออกมาเป็นรุ่นที่2ต่อจากรุ่นที่ชื่อว่า La F นะครับ La F ก็จะดูเป็นนาฬิกาวินเทจแหละเป็นแบบอินสปายมาจากวินเทจมากๆนะครับแต่เรือนนี้ถามว่ามีอินสปิเรชันมาจากนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาเก่าไหมไม่ซะทีเดียวเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้ความรู้สึกผมคือเป็นคอนเทมพอรารีมันมีความโมเดิร์นผสมกับวินเทจนาฬิกา La Fidel เนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่ลอนช์ออกมาหลังจาก La F นะครับซึ่งก็จะมีขนาดเรียกว่าใส่ง่ายขึ้นอย่าง La F ก็จะเป็น40มิลก็จะเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่เรือนนี้อยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่38มิลนะครับความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ11มิลนะครับไม่ได้บางเวอร์นะแต่ก็ไม่ได้หนาเกินไปนะครับลักทุลักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ42มิลซึ่งถือว่าไม่ใหญ่เลยเพราะปกตินาฬิกาที่ใหญ่มันจะเกิน45มิลนะครับแล้วก็เป็นเครื่องออโตเมติกนะเป็นเครื่องที่ใช้เครื่องของมิโยตะก็คือเป็นเครื่องจากญี่ปุ่นนั่นเองก็คือเป็นเครื่องซิติเซนซึ่งเป็นเครื่องที่ดีมากๆทนทานแล้วก็ซ่อมบำรุงง่ายมากๆนะครับหน้าตาของเรือนนี้เนี่ยแวบแรกความประทับใจแรกเนี่ยมันก็คือกลับไปเหมือนเป็นนาฬิกาในยุค80sนาฬิกาที่เป็นตัวเรือนกับสายที่เป็นอินทิเกรเต็ดรวมกันนะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใหญ่ๆอย่าง Patek Philippe Nautilus นะครับหรือว่า Rolex ที่เขาก็ทำนะเป็น Oyster Quartz ที่จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้ Vacheron Constantin ที่เป็น Overseas นะครับหรือแม้กระทั่ง AP ที่เป็น Royal Oak ก็จะเป็นดีไซน์ language ที่เป็นประมาณนี้นะครับแต่ส่วนเรือนนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะแบบไปทำให้เหมือนเลยนะเพราะมันมีหลายอย่างที่ไม่เหมือนเลยแค่สไตล์ที่เป็นใกล้เคียงกันซึ่งผมชอบด้วยเพราะว่ามันทำให้สายและตัวเรือนเนี่ยมันเหมือนถูกคิดมาพร้อมๆกันถูกออกแบบมาพร้อมกันให้มันเข้ากันได้เป็นอย่างดีนะครับหน้าปัดเรือนนี้สวยมากเรียกว่าเป็นแบบ sun ray finish นะครับก็คือว่าเวลาเราขยับเนี่ยก็จะเห็นว่าแสงเนี่ยหักเหแล้วก็มีหน้าปัดเนี่ยก็จะเล่นกับแสงสวยมากนะครับเรือนนี้เป็นสีออกสีทูบสีเทาน้ำตาลนะครับที่เป็นมีเฉดของทองอยู่ในนี้ด้วยนะครับก็เป็นสีที่สวยมากนะครับแล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยก็จะเรียบง่ายด้วยความที่เขาเน้นความมินิมอลนะตัวหน้าปัดก็จะเรียบง่ายไม่ได้มีอะไรมากมายมีโลโก้ของมานีมเนี่ยอยู่ตรง12นาฬิกาตัวโลโก้เนี่ยมันจะเป็นหกเหลี่ยมที่มีดีไซน์เหมือนดอกกุหลาบนะครับสำหรับผมนะมันดูโมเดิร์นเป็นการเอาดอกกุหลาบมาทำให้มัน
ดูโมเดิร์นขึ้นแต่ว่าก็ยังมีความแบบเซนติเมนทัลในโลโก้นั้นๆนะครับแล้วก็สังเกตจากอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากนะคือตรง6 นาฬิกาเนี่ยจะมีคำว่า automatic แต่เขาเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับเป็น automatic อย่างเงี้ยซึ่งมันเพิ่มความโรแมนติกให้กับหน้าปัดมากขึ้นแล้วเขาใช้ตัวเขียนนะเขาไม่ได้ใช้เป็นตัว capital หรือตัวพิมพ์อย่างที่บอกเพิ่มความหวานเพิ่มความโรแมนติกให้เรือนนี้ในฐานะที่เป็นนาฬิกาที่มีสัญชาติฝรั่งเศสเนาะตัวสายเนี่ยก็จะเป็นจริงๆมันไม่ได้เป็นเกตซะทีเดียวนะถ้าดูจากข้างหลังเนี่ยก็คือสามารถเปลี่ยนสายได้ด้วยแต่เขาออกแบบให้มันเหมือนเคสไล่ลงมาเนี่ยแล้วก็จะเป็นสายที่มินิมอลเรียบมากๆมีการต่อกันทีละข้อทีละข้อทีละข้อนะครับลงมาจนถึงกระทั่งเป็นบานพับอันนี้อีกอันหนึ่งที่จะบอกให้เห็นถึงคุณภาพของนาฬิกาเรือนนั้นเนาะบานพับเนี่ยเขาไม่ได้ทำเป็นแบบติดเฉยๆหรือเป็นบานพับเป็นแบนเหล็กบางๆอันนี้คือเป็นสเตนเลสสตีลที่หนามากๆนะครับแล้วก็เป็นแบบบัตเตอร์ฟลายคือบัตเตอร์ฟลายแบบนี้ข้อดีคือว่าเวลาเราใส่หรือเวลาเราถอดเนี่ยมันจะไม่หลุดจากข้อมือแล้วทำให้นาฬิกาล่วงตกลงไปเสียหายอย่างเงี้ยแล้วมันแน่นอนต้นทุนมันก็จะแพงกว่าบานพับธรรมดาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเขาก็เลือกที่ใช้อันนี้เพื่อที่จะเน้นเรื่องของ quality นะครับเนี่ยแล้วพอติดเข้าไปเนี่ยจะเรียบเนียนมากๆรอยต่อแทบไม่เห็นเลยเนี่ยตรงนี้ก็จะมี engrave ที่เป็นโลโก้ดอกกุหลาบของเขานะครับแล้วก็มีคำว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นแบรนด์ของเขานะครับก็จะดูมินิมอลเรียบง่ายคือในมุมนึงเนี่ยความรู้สึกผมมันไม่ได้เป็นดูเป็นนาฬิกาในยุค80นะอย่างเดียวนะมันดูเป็นฟิวเจอริสติกด้วยความที่มันเรียบอย่างเงี้ยมันเหมือนนาฬิกาอวกาศในยุค80แปลกไหมมันเหมือนนาฬิกาที่โมเดิร์นแต่ว่าเป็นโมเดิร์นคลาสสิกมันไม่ใช่เป็นโมเดิร์นแบบโอ้โหซูเปอร์โมเดิร์นอะไรขนาดนั้นนะครับตัวเม็ดมะยมก็เรียบง่ายไม่มีอะไรนะครับก็เป็นเม็ดมะยมเรียบๆแบบขันเกลียวนะสเปคที่น่าสนใจของเรือนนี้ตัวเรือนเนี่ยแน่นอนเป็นเซนเลส316L นะครับก็เป็นเซนเลสที่เราได้เจอทั่วไปเนี่ยคือเขาเคลือบสารการลอยขีดข่วนซึ่งทำให้ค่าความทนทานความแข็งนะที่ทนทานต่อรอยขีดข่วนขึ้นไปถึง 1,200 HV หรือเท่ากับ6เท่าของเซนเลส316L นั่นเองอันนี้ถือว่าเจ๋งมากนะเพราะว่านาฬิกาเซเลสสตีลเนี่ย 90% เนี่ยมันทำจาก 316L อยู่แล้วยกเว้นอย่าง Rolex ที่เขาเป็น 904L นะครับแต่เรือนนี้พอเขาเคลือบสารไปแล้วเนี่ยมันทำให้มันแข็งแรงแล้วทนรอยขีดข่วนได้มากกว่า 316L ปกติเนี่ยถึง6เท่าอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับเขาตั้งใจดีไซน์ลาฟิเดลเรือนนี้ให้มีความเอเลแกนซ์นะครับมีความแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็สไตลิชด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาใส่มาเนี่ยมันตอบรับกับคอนเซปต์ของเขาอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าสำคัญในการทำโปรดักต์ทั้งหมดนะคือมันต้องเริ่มต้นด้วยคอนเซปต์ก่อนว่าเราจะทำอะไรคาแรคเตอร์เป็นยังไงฟังก์ชันมันเป็นยังไงจุดแข็งหรือว่าออบเจกตีฟของเรือนนี้คืออะไรเขาตั้งใจว่าเรือนนี้จะต้องเป็นนาฬิกาที่ใส่ได้ทุกกาดใส่ง่ายแข็งแรงทนทานแล้วก็ยังดูมีสไตล์อยู่ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยออกแบบให้เป็นแบบนี้คือเขาสามารถที่จะทำให้มันบางกว่านี้ได้สามารถที่จะทำให้มันแบบกันน้ำน้อยกว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่มันไม่ตรงคอนเซปต์ไงคอนเซปต์ก็คือจะต้องไปไหนก็ได้ทนทานด้วยเขาก็เลยออกแบบให้ในการเรือนนี้กันน้ำได้ถึง200 เมตรอันนี้ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะคือมันไม่ใช่นาฬิกาดำน้ำนะแต่มันกันน้ำได้เยอะกว่านาฬิกาดำน้ำบางรุ่นซะอีกนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในรูปทรงที่เฮ้ยมันไม่ได้แบบเป็นนาฬิกาสปอร์ตจนใส่ทุกโอกาสไม่ได้เรือนนี้มันยังใส่ทุกโอกาสได้ตรงที่ว่าใส่เสื้อยืดกางเกงยีนก็ใส่เรือนนี้ได้จะใส่สูทไปทางการก็ยังใส่เรือนนี้ได้หรือจะใส่ไปทะเลไปลงน้ำไปเที่ยวทะเลก็ใส่ได้และผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งด้วยไซส์ที่มันไม่ใหญ่เกินไปคือเป็นนาฬิกาที่ใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงคือเพื่อนๆอาจจะดูมันหนานะแต่จริงๆเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็น38มิลมันเลยทำให้ proportion ของความหนาเนี่ยมันดูหนาแต่จริงๆมันไม่หนานะ11มิลเนี่ยถ้าเกิดนาฬิกาเรือนนี้มัน42มิลเนี่ยมันจะดูบางไปเลยข้อดีของมันก็คือว่ามันทำให้ใส่ง่ายจะบอกว่ามันใส่ง่ายมันใส่ได้ตลอดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรือนนี้มันได้ตามวัตถุประสงค์นั้นจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูนาฬิกามานิมลาฟิเดลบนข้อมือของผมกันนะครับครับและนี่คือลาฟิเดลขนาด38มิลลิเมตรบนข้อมือของผมนะครับข้อมือผมเส้นรอบวง 6.75 นิ้วนะครับจะสังเกตนะนาฬิกามันแบบไม่ได้กางออกมามันก็คืออยู่บนข้อมือค่อนข้างพอดีเลยนะครับเพราะว่าสายมันไม่ได้กางออกมามากแล้วเวลาผมมองมุมตรงเนี้ยผมยังเห็นนาฬิกาแล้วก็เห็นตัวสายที่มันไล่ไปเป็นอย่างดีสวยงามนะครับคือข้อดีอย่างนึงนอกเหนือจากตัวสายเนี่ยที่เขาเคลือบสารกันรอยมาแล้วเนี่ยเขายังทำเรื่องของการกันฟิงเกอร์พรินต์ก็คือว่าการรอยนิ้วมือด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันดีมากๆเลยมันทำให้นาฬิกาเนี่ยใหม่อยู่เวลาเราเช็ดเนี่ยเราเช็ดแค่ตัวกระจกซับไฟร์ก็พอนะครับคือมันเรียบมากมันดูมินิมอลมากโดยเฉพาะเวลามันอยู่กับสีเนี้ยมันกลืนกับสายมันกลืนกับตัวหน้าปัดดูสวยมากๆนะครับตัวเข็มแล้วก็ตัวหลักชั่วโมงเนี่ยก็จะมีใส่พายน้ำลงไปด้วยนะครับเป็น Super Luminova BGW9 ของ Swiss นะครับก็จะเป็นรุ่นค่อนข้างใหม่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวลูมหรือว่าตัวพายน้ำเนี่ยเวลามืดเนี่ยสีมันจะออกสีฟ้านะครับก็จะดูทันสมัยขึ้นจะไม่ใช่เป็นสีเขียวที่จะดูวินเทจหน่อยนะครับตัวขอบเบเซลเนี่ยที่เขายกขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการขัดแบบ hairline finish เช่นกันเพราะฉะนั้นเรือนนี้มันมีความมินิมอลที่ดูแข็งแรงมันไม่ได้เป็นมินิมอลที่ดูอ่อนโยนหรือว่าดูแบบต้องทนุถนอมอ่ะมันเป็นนาฬิกามินิมอลที่พร้อมลุยแล้วมันก็ตรงกับความตั้งใจของเขานะที่เขาอยากจะให้มันใส่ไปในทุกที่คือผมสามารถใส่เรือนนี้ไปประชุมสมมตินะตอนเช้ามีประชุมที่ออฟฟิศต้องใส่สูทใส่เรือนนี้ไปตอนบ่ายไม่ไหวแล้วอยากไปเที่ยวทะเลเลยตอนเย็นลงไปดำน้ำก็ทำได้เลยเหมือนกันนะครับในนาฬิกาเรือนเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถามว่ามันเป็นนาฬิกาจุดเด่นของเขาคืออะไรคือเป็นนาฬิกาที่เรียบเท่ดูแข็งแรงและสเปคก็ดีพอที่จะไปกับเราได้ทุกสถานการณ์ผมดีใจที่เขาทำไซส์นี้นะเพราะมันใส่แล้วมันพอดีจริงๆอ่ะเนี่ยดูสวยจริงๆมันทำให้ผมนึกถึงแบบนาฬิกาหรูๆอ่ะนาฬิกาอย่างในยุคของ Patek Philippe Nautilus หรือว่าจะเป็น AP Royal Oak หรือว่าพวก IWC Engineer เนี่ยมันให้ฟีลลิ่งที่เป็นลักษณะนั้นเลยนะครับคราวนี้มาถึงสิ่งที่คิดว่าถ้าปรับปรุงได้ก็น่าจะดีนะคือในฐานะที่เขาเป็นไมโครแบรนด์เนี่ยต้องบอกว่าทำได้แค่นี้ที่คือเทพมากๆแล้วนะครับผมว่านาฬิกามันยังมีความหนาไปนิดนึงคือการเลือกเครื่องอัตโนมัติโดยเฉพาะอัตโนมัติของญี่ปุ่นเนี่ยมิโยตะเนี่ยผมถือว่าดีนะครับเพราะว่ามันคือเครื่องที่อึดถึกทนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือถ้ามันบางลงอีกสักนิดนึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่เกิน10มิลเนี่ยรายการเรื่องนี้จะสวยมากอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะปรับปรุงได้คือตัวลูมคือจริงๆแล้วผมไม่ได้สนใจมากนะไอ้ตัวพลายน้ำเนี่ยเพราะเราจริงๆเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันเล็กไปนิดนึงแล้วมันก็บางไปนิดนึงสำหรับคนที่อยากได้นาฬิกาที่เอาไปได้ทุกที่ทุกทางจริงๆอะสมมุติเรามองว่ามันคือเป็นนาฬิกาประเภทสปอร์ตที่เป็นแบบเหมือนฟิลวอชเหมือนนาฬิกาที่เป็นกึ่งสปอร์ตเงี้ยตัวพลายน้ำเวลาเราไปกลางคืนไปดำน้ำไปอะไรเงี้ยถ้ามันหนากว่านี้ใหญ่กว่านี้แล้วก็รูมันสว่างกว่านี้มันก็จะช่วยได้ดีมากๆแต่เรื่องอื่นผมว่าเขาทำได้ดีมากๆแล้วนะครับตัวสายเนี่ยอย่างที่บอกว่าเนี่ยถ้าสังเกตดูมันจะมีรูอยู่ก็คือซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะเปลี่ยนได้ด้วยใครแบบนึกสนุกเนี่ยผมว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นสายหนังก็ทำได้นะหรือว่าเปลี่ยนเป็นสายยางอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ดูแบบสปอร์ตมากขึ้นนะตัวลักตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ22มิลนะเพราะฉะนั้นก็จะสามารถที่จะหาสายที่เป็นสายยางเพราะว่าเดี๋ยวคงมีคนเอาไปทำนะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่ามันสวยนะแต่ผมว่ามันทำให้อาจจะดูเยอะไปนิดนึงก็คือโลโก้ที่เป็นดอกไม้ที่อยู่ตรงเคสแบ็กเนี่ยเขาเป็นเคลียร์เคสแบ็กนะเป็นซับไฟร์เหมือนกันนะครับแล้วก็โชว์ให้เห็นเครื่องมิโยตะที่ออกแบบออกมาได้ดีสวยด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ต้องชื่นชมนะเพราะนาฬิกาที่กันน้ำระดับ200เมตรส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้โชว์เครื่องเท่าไหร่นะเพราะมันแบบการโชว์เครื่องมันอย่างที่เคยบอกใช่ไหมมันต้องมีดีให้โชว์ด้วยนะวันนี้เป็นเครื่องมิโยตะที่ขัดแต่งเครื่องมาได้สวยงามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยคือเราก็จับไมโครแบรนด์มาหลายแบรนด์อยู่เนาะแต่เนี้ยถือว่าเป็นไมโครแบรนด์ที่ทำมาได้เนียบนะแล้วก็ผ่านการคิดมาดีทีเดียวนะครับเลยทำให้สเปคมันออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับครับอย่างที่บอกว่านาฬิกามานิมลาฟิเดลเรือนนี้เขาจะขายผ่าน Kickstarter นะครับ Kickstarter ถ้าใครไม่เคยรู้จักมาก่อนมันคือเป็นเว็บไซต์ที่สำหรับคนที่มีไอเดียมีแพชชั่นในเรื่องต่างๆเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาในจำนวนไม่ต้องเยอะมากหรืออาจจะเยอะก็ได้นะครับแล้วก็ลอนช์บนแพลตฟอร์มที่มีคนทั้งโลกเนี่ยสามารถซื้อได้แล้วก็ชิปไปได้ทั่วโลกเช่นกันนะครับสมมุติเราสนใจในผลิตภัณฑ์อะไรใน Kickstarter เราก็จะจ่ายเงินไปโดยที่เงินนั้นอ่ะมันก็จะเข้าไปเป็นทุนให้เขาในการผลิตพอได้ทุนที่เขาต้องการแล้วเนี่ยเขาก็จะไปเริ่มผลิตแล้วพอผลิตเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ส่งมอบให้เราก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้องจ่ายเงินล่วงหน้าไปก่อนนั่นเองแต่ถามว่ามีความเสี่ยงไหมจริงๆมันอาจจะมีความเสี่ยงแต่ว่าถ้าโปรเจกต์มันไม่สำเร็จเนี่ยทาง Kickstarter เขาก็จะคืนเงินเราเพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันก็จะค่อนข้างต่ำมากๆแต่สิ่งที่เราได้คือเรากำลังช่วยให้คนที่มีไอเดียช่วยให้คนที่มีแพชชั่นเนี่ยได้สร้างสรรค์นวัตกรรมสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาโดยทุนที่เขามีอยู่ยังไม่ต้องเยอะ
ลาฟิเดลเรือนนี้ก็จะอยู่ใน Kickstarter เหมือนกันนะครับและใน Kickstarter เนี่ยสำหรับคนที่เรียกว่าเป็น Super Early Bird เนี่ยก็มักจะได้ราคาที่ดีกว่าราคาปกติเสมอนะครับราคาปกติของเรือนนี้ถ้าตั้งขายทั่วไปแล้วหลังจากที่จบแคมเปญ Kickstarter ทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปขายออนไลน์ในเว็บไซต์เนี่ยจะอยู่ที่550ยูโรนะครับ550ยูโรก็อยู่ประมาณสัก 20,000 บาทแต่สำหรับ Super Early Bird ก็คือว่าจองตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยก็คือจะอยู่ที่410ยูโรก็คือจะอยู่ประมาณ 16,000 บาทนะครับก็คือถูกลงไปประมาณ 4,000 บาทเลยทีเดียวนะครับก็แล้วสำหรับ Early Bird ก็คือช่วงนี้นั่นเองนะครับถ้าเราไปสั่งจองช่วงนี้เนี่ยก็จะได้ราคา Early Bird ก็คืออยู่ที่440ยูโรครับก็ประมาณสัก 18,000 บาทโดยประมาณนะครับก็คือไม่ถึง 20,000 แล้วก็ฟรีชิปปิ้งด้วยนะทั่วโลกนะครับในเรือนที่เขาจะลอนเนี่ยก็จะมีสีสวยๆเยอะอยู่เหมือนกันนะเป็นสีเขียวที่เรียกว่าเป็นเขียวแบบเขียวโอลีฟอะสวยมากแล้วก็เป็นซันเบิร์สเหมือนกันนะครับมีสีแดงที่ค่อนข้างเป็นสีแดงแบบเหมือนคอปเปอร์นะครับก็จะเป็นซันเบิร์สฟินิชเหมือนกันนะครับมีสีที่เป็นสีทองนะครับสีเทานะครับแล้วก็มีอีกดีไซน์หนึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเป็นดีไซน์ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อไปแข่งขันนะครับแข่งขันนาฬิกาที่ดีไซน์ในแบบเหมือนนาฬิกา military watch นะครับผมว่ากลายเป็นรุ่นที่ผมน่าจะชอบที่สุดอะเพราะว่ามันมาในตัวเรือนที่เป็นสเตนเลสสตีลแบบขัดด้านจะไม่ใช่ขัดเงาหรือเป็นซาตินฟินิชแบบนี้แล้วจะเป็นขัดด้านเลยนะครับแล้วก็เป็นนาฬิกาที่หน้าปัดสีเทาซึ่งเป็นเทาด้านด้วยนะไม่ได้เป็นเทาเงานะครับแล้วก็ไม่มีวันที่นะครับก็คือทำให้หน้าปัดมันดูสมมาตรมากๆนะครับแล้วก็มีจุดที่เป็นเหมือนเป้าอ่ะคือจริงๆแล้วมันเป็นสัญลักษณ์ของทางการทหารของฝรั่งเศสเลยก็จะเป็นแดงขาวน้ำเงินนะครับที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นเป้ายิงหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของทหารของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับบริเวณ6 นาฬิกานะก็เลยยิ่งทำให้เรือนนี้มันดูน่าสนใจมากๆนะครับคือใครที่เข้าไปที่เว็บไซต์ Kickstarter หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของมานีมเนี่ยก็ลองเข้าไปดูได้นะครับว่าเราชอบเรือนแบบไหนนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้ทาง Kickstarter เช่นกันนะครับนาฬิกาเนี่ยตอนนี้เปิดให้สั่งจองทาง Kickstarter ได้แล้วนะครับลองเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็เขาจะเริ่มผลิตในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับและสามารถที่จะส่งมอบได้ภายในเดือนมีนา 2024 ก็คือปีหน้านั่นเองครับจริงๆแล้วในโลกนี้มันมีไมโครแบรนด์อีกเยอะมากๆนะแล้วมันทำให้ความคิดหรือว่าคอนเซปต์หรือว่าความเข้าใจของเรื่องนาฬิกาของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันแตกต่างออกไปเราจะได้สนุกมากขึ้นไม่ใช่ว่าเจอแต่นาฬิกาแบรนด์เดิมๆซ้ำๆๆๆอยู่ในตู้เราสมมุติเรามี20เรือนมันอาจจะซ้ำกันอยู่ 2-3 เรือนอะไรเงี้ยลองดูพวกไมโครแบรนด์ผมว่าอย่างแรกเลยเนี่ยคือเราได้นาฬิกาที่มันแบบมันแทบจะไม่ซ้ำใครอะเราได้สนับสนุนคนตัวเล็กๆที่เขาไม่ได้มีโรงงานใหญ่ๆอยู่ในญี่ปุ่นในเยอรมันในสวิสเขาไม่ได้เป็นคนใหญ่คนโตหรือเป็นเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามีไอเดียเขามีเทสแล้วก็เขามีความฝันที่อยากจะส่งมอบสิ่งที่เขาชอบเนี่ยให้กับคนให้มากขึ้นผมว่าอันเนี้ยเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ Kickstarter หรือว่าเว็บไซต์ที่เป็น crowdfunding เหล่านี้ทำให้กับโลกใบนี้นะครับครับสำหรับวันนี้ผมนิกกับรายการทำให้ชินต้องขอลาเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ